สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ครูประดิษฐ์ชาแนลกันอีกครั้งนะครับครูประดิษฐ์ชาแนลนะครับในวันนี้ผมก็จะมานำเสนอนะครับเรื่องราวบอร์ดพี่บอร์ดน้องนะครับของเจ้าแรมนะครับอันนี้คือบอร์ดแรมนะครับซึ่งนัก Open Source นะครับสำหรับท่านใดที่เล่นเครื่อง 3D Printer เนี่ยนะครับคงจะรู้จักกันโดยทั่วไปนะครับซึ่งเอาไว้ได้นะครับเจ้าบอร์ด 3D Printer นั่นเองหรือว่าเครื่องของเรานั่นเองนะครับ แต่คราวนี้นะครับผมจะมานำเสนอบอร์ดนี้นะครับบอร์ดนี้เป็นเจ้าบอร์ด Lambo นะครับซึ่งเจ้าบอร์ด Lambo นะครับจะมีอุปกรณ์ทุกอย่างครบครันนะครับอยู่บนตัวบอร์ดนะครับซึ่งจะมีตั้งแต่นะครับเจ้าตัวไดสเต็ปมอเตอร์นะครับ Arduino ที่อยู่บนบอร์ดนะครับแล้วก็จะมีภาคจ่ายไฟนะครับที่มีเสถียรภาพอยู่บนบอร์ดนั่นเองนะครับแล้วก็มีช่องเทอร์มิเตอร์อุปกรณ์ต่างๆนะครับให้เรียบร้อยนะครับมีช่องคอนเนคเตอร์สำหรับฮีทเบสให้เสร็จสับนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับเจ้าบอร์ด Lambo นั้นเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นบอร์ดรุ่นน้องนะครับรองมาจากเจ้าแรมนะครับแล้วก็จะมีบอร์ดชื่ออีกบอร์ดหนึ่งนะครับบอร์ด Lamba นะครับก็จะเป็นรุ่นรองลงมานะครับก็คือเหมือน3-4พี่น้องนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเจ้า Lambo ก็จะมีมินิ Lambo ด้วยนะครับส่วนของ Lambo นะครับผมจะขออธิบายคร่าวๆนะครับเจ้า Lambo นะครับข้อดีของเจ้า Lambo ก็คือเจ้า Lambo เนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นนะครับต้องปรับวอลลุ่มดิจิตอลเขาจะมีวอลลุ่มดิจิตอลนะครับซึ่งถ้าเป็นบอร์ดแรมนะครับเราจำเป็นที่จะต้องปรับวอลลุ่มเจ้าตัวนี้นะครับในการกำหนดค่า Limit Current นั่นเองนะครับให้กับตัว Step Motor นะครับแต่เจ้าบอร์ด Lambo นะครับจะใช้เจ้าตัวนี้นะครับก็คือจะมีเขาเรียกว่าวอลลุ่มดิจิตอลนะครับอยู่ในตัวแล้วก็ทำการปรับแต่งโดยการคอนฟิกค่าในเฟิร์มแวร์เอานะครับแล้วก็ข้อดีของบอร์ด Lambo อีกอย่างนะครับก็จะมีภาคจ่ายไฟที่มีเสถียรภาพแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆครบครันนะครับคราวนี้นะครับมาถึงพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับข้อเสียของเจ้า Lambo นะครับอันนี้ก็ถามว่าจะเสียเลยไหมมันก็ไม่เสียซะทีเดียวนะครับแต่เพียงแค่ว่าเจ้าตัวไดสเต็ปมอเตอร์เขาอะนะครับเขาใช้เป็นแบบ1/16สเต็ปนะครับแต่ถ้าเป็นเจ้าบอร์ดแรมเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าจะเป็น1/16หรือว่าจะเป็น1/32นะครับซึ่งจะทำให้นะครับในการขับเจ้าตัวสเต็ปมอเตอร์นั้นเนี่ยนะครับง่ายกว่านั่นเองนะครับหรือว่าละเอียดกว่านั่นเองนะครับด้วยการใช้เจ้าสเต็ปมอเตอร์แบบ DRV8825นะครับแต่อันนี้จะเป็นนะครับ A นะครับ A4982นะครับ A4982นะครับจะไม่เหมือนเจ้าบอร์ดสีเขียวนะครับจะเป็นอีกเบอร์หนึ่งนะครับแต่ข้อดีของบอร์ดเขานะครับคือเขาใช้ทองแดงที่มีลักษณะหนาเป็นพิเศษนะครับก็คือทองแดง2ออนนะครับแล้วก็เจ้า PCB ตัวนี้เนี่ยมีลักษณะที่เป็น4เลเยอร์นั่นเองนะครับนะครับวันนี้สิ่งที่ผมจะมาพูดถึงนะครับผมจะมาพูดถึงการไวริ่งนะครับซึ่งการไวริ่งโดยทั่วๆไปเนี่ยสเต็ปมอเตอร์นะครับลิมิตสวิตช์หรือว่าจะเป็นเจ้าเซนเซอร์หรือว่าจะเป็นฮีทเบสหรือฮอตเอนก็แล้วแต่เนี่ยมันคงจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเบสิกนะครับเหมือนกับเจ้าแรมนะครับเขาก็จะมีไวริ่งไดอะแกรมให้ดูนะครับในเว็บแต่ในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับในกรณีที่เราไม่มีเจ้าตัว LCD adapter นะครับซึ่ง LCD adapter นะครับของเจ้าตัวบอร์ด Lambo เนี่ยหาซื้อค่อนข้างยากนะครับต้องซื้อในเว็บที่เขาขายเจ้าบอร์ด Lambo เลยนะครับถึงจะมีเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมจะมาทำการเรียกว่าบอกหรือว่าสอนก็แล้วกันนะครับวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับโดยไม่ต้องใช้เจ้า LCD adapter นั่นเองนะครับนะครับซึ่งอุปกรณ์ที่มีนะครับอันนี้ผมขอแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับ1คือเจ้าตัว Rotary Switch นะครับหรือ Encoder Switch นั่นเองนะครับซึ่งหาซื้อได้ตามทั่วไปนะครับร้าน Arduino ต่างๆทั้งหลายนะครับที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตแล้วก็จะมีร้านค้าที่บ้านหม้อนะครับซึ่งในที่นี้นะครับขาที่เขามีมาให้เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน5ขาก็มีกราวมีบวกมี SW นะครับมี DT แล้วก็มี CLK นั่นเองนะครับหลังจากที่เราทำการซื้อมาเสร็จนะครับให้เราทำการนะครับ remove R1 R2 R3 ออกนั่นเองนะครับออกให้หมดเลยนะครับให้เป็นแบบผมเลยเอาออกโดยใช้หัวแรงนะครับบักกี้ออกนั่นเองนะครับต่อมานะครับเป็นในส่วนของ SD card นะครับ SD card ในที่นี้ผมก็ใช้ของบ้านๆนะครับเป็น micro SD card นะครับ adapter นะครับ
สำหรับ Arduino นั่นเองนะครับก็หาซื้อได้ตามทั่วไปนะครับอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับซึ่งในการ connect ขานะครับเขาก็จะ connect ตามนี้นะครับ Cloud VCC MOSI MISO นะครับ SCK แล้วก็ CS นะครับซึ่งในที่นี้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับผมขอดึงโฟกัสมานิดนึงนะครับแบบนี้นะครับแต่ถ้าท่านใดนะครับหาซื้อเป็นตัว SD RAM ได้นะครับก็คือ SD card สำหรับเจ้า RAM ได้นะครับเราก็สามารถใช้กับเจ้าบอร์ด Lambo ได้เช่นเดียวกันนะครับโดยลักษณะการเสียบนะครับเสียบไปที่ช่อง SPI เลยนะครับตรงๆแบบนี้นะครับนะครับแต่ถ้าท่านใดหาซื้อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าในที่นี้เนี่ยผมได้แนะนำท่านไปแล้วว่าให้ซื้อเจ้า SD card แบบนี้มาแทนนะครับสำหรับ Arduino นั่นเองต่อมานะครับคืออุปกรณ์อย่างสุดท้ายนะครับก็คือในที่นี้นะครับจะเป็นหน้าจอนะครับหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ GLCD นะครับก็คือ Graphic LCD นั่นเองนะครับซึ่งในที่นี้นะครับถ้าท่านใดซื้อมาเนี่ยมีลักษณะเหมือนผมนะครับถ้าท่านใดซื้อมานะครับมีลักษณะเหมือนผมนะครับก็ให้ท่านนะครับซื้อมาเสร็จปุ๊บให้ท่าน remove R9 ออกไปเลยนะครับก็คือทำการถอด R9 ออกไปนั่นเองนะครับส่วนเจ้าสายไฟสีเหลืองนะครับไม่ต้องวายนะครับเพราะว่าผมทำบอร์ดช็อตไปนั่นเองนะครับเนื่องจากตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้ถอด R9 ออกนะครับแล้วผมทำการ wiring นะครับตามแบบผมเนี่ยแล้ววงจรมันเกิดช็อตขึ้นมานะครับจอก็เลยเสียหายไปบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นั่นเองนะครับโดยการ wiring สายสีเหลืองนะครับถ้าท่านใดซื้อมาแล้วนะครับเพียงแค่ถอด R9 ออกนะครับไม่จำเป็นต้อง wiring สายตัวนี้นะครับสายสีเหลืองไม่ต้อง wiring ต่อมานะครับพูดถึงเจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้คือ VR 10K นะครับ103นั่นเองนะครับตรงนี้นะครับ103เจ้า VR 10K ตรงนี้นะครับเอาไว้ทำการปรับความเข้มของหน้าจอนะครับเข้มไปสว่างไปจางไปนะครับสามารถปรับจากวอลลุ่มตัวนี้ได้เลยนะครับซึ่ง VR ตัวนี้นะครับก็จะเป็น VR แบบที่มีมือจับหมุนได้นะครับแต่ถ้าท่านใดเป็น VR ทั่วไปนะครับก็จะต้องใช้เขาเรียกว่าไขควงนะครับต้องปรับเข้าไปนะครับซึ่งในที่นี้เดี๋ยวผมจะลองหาและหยิบให้ดูนะครับอยู่ก็นะครับซึ่งในที่นี้นะครับ VR ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมขอกลองก่อนนะครับอันนี้นะครับคือ VR แบบทั่วไปนะครับพอเวลาเราปรับเนี่ยเราจะต้องใช้ไขควงแบนๆนะครับแย่เข้าไปในรูนี้นะครับแล้วก็หมุนวอลลุ่มแต่ถ้าเป็น VR ที่แบบใช้มือปรับได้นะครับเขาก็จะมีแท่งๆแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วเราก็สามารถที่จะใช้มือหมุนได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งในที่นี้นะครับผมขอบอกไว้ก่อนว่าเจ้าตัว VR ของผมนะครับก็คือเป็นแบบมือปรับได้เพราะฉะนั้นนะครับเวลาผมติดหน้าจอเข้ากับ panel นะครับผมก็จะใช้มือล้วงไปด้านหลังแล้วก็ปรับได้นั่นเองนะครับคราวนี้นะครับเรามาดูข้อมูลกันนะครับข้อมูลนะครับของเจ้า Lambo นะครับหาดูได้จากตรงไหนนะครับเราสามารถหาดูได้จากในเว็บนี้นะครับอันนี้เป็นเว็บนะครับของเจ้า Lambo นะครับ lambo.org wiki นะครับซึ่งในที่นี้นะครับถ้าท่านใช้บอร์ด Lambo อันไหนเนี่ยท่านก็สามารถเลือกเจ้าบอร์ด Lambo นั้นได้นะครับซึ่งในที่นี้นะครับผมใช้เวอร์ชัน 1.1b นะครับผมก็คลิกเข้าไปที่ 1.1b นะครับเขาก็จะมีไดอะแกรมต่างๆให้ดูนะครับซึ่งไดอะแกรมตรงนี้ก็จะไม่ค่อยละเอียดสักเท่าไหร่นะครับเราสามารถคลิกเข้าไปดูรูปได้นะครับแต่ถึงไม่ละเอียดนะครับตำแหน่งพินและคอนเนคเตอร์ต่างๆนะครับเขาก็จะอยู่ในรูปแบบเดิมนะครับซึ่งในที่นี้นะครับผมจะใช้พินอยู่ด้วยกันนะครับ2จุดก็คือตัว SD ทับ SPI นะครับช่องนี้คือช่อง SD card นั่นเองนะครับแล้วผมก็จะใช้ MX1 MX2 MX3 นะครับเป็นตัวที่เอาไว้เชื่อมต่อหน้าจอ GLCD แล้วก็ตัว encoder switch นะครับต่อมานะครับผมขอกลับไปนะครับคราวนี้นะครับในส่วนของการที่เราจะรู้ตำแหน่งขาของอุปกรณ์ได้แต่ละอย่างนั้นเนี่ยนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องนะครับไปดูที่ตัว Lambo นะครับเวอร์ชันนั้นนะครับถ้าท่านใช้เวอร์ชันไหนท่านก็ต้องดูตัวนั้นนะครับ
ในที่นี้ผมใช้ Lambo 1.1 นะครับแล้วก็ Schematic นะครับ Schematic นะครับคือลายวงจรอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับในที่นี้เราก็ต้องดูนะครับเพื่อที่จะให้เรารู้ตำแหน่งขานะครับว่าเขาใช้ขาไหนนะครับซึ่งในที่นี้นะครับผมจะใช้ SPI extension นะครับ I2C extension นะครับแล้วก็ motor extension นะครับ3ช่องนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในไดอะแกรมกันนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับผมเกือบลืมไปนะครับเขาจะมีนะครับ Lambo Development นะครับสำหรับเอาไว้ท่านที่จะสนใจพัฒนานะครับเจ้าบอร์ด Lambo นะครับซึ่งในที่นี้นะครับเขาก็จะเขียน Pin Number นะครับอย่างชัดเจนนะครับ Pin Name แล้วก็เปรียบเทียบกับ Arduino Pin Name ให้นะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันบอกนะครับว่าเขาใช้ฟังก์ชันทำอะไรนะครับซึ่งในที่นี้นะครับเราก็สามารถเทียบขาได้จากตรงนี้นะครับซึ่งในที่นี้ผมเทียบมาให้ทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านที่ใช้บอร์ด Lambo เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับอันดับแรกเรามาพูดถึงนะครับในการคอนเนคเตอร์เจ้าตัวหน้าจอ GLCD ก่อนนะครับซึ่งในที่นี้นะครับผมได้ทำการไวริ่งให้ทุกท่านดูนะครับตามไดอะแกรมที่ผมวาดเอาไว้นะครับคือสีแดงนะครับเชื่อมต่อตรงไหนก็ให้รวมเป็นสายไฟเส้นเดียวกันนะครับก็คือสีแดงต่อมานะครับสีดำก็รวมกันนะครับเป็นสีดำนะครับต่อมา DI นะครับ RW แล้วก็ E นะครับคือขาที่เอาไว้รับส่งข้อมูลนะครับที่เป็น SPI mode นะครับในที่นี้ผมต้องขอบคุณนะครับ Thank และ Reference นะครับ Thank และ Reference นะครับจากเว็บนี้นะครับซึ่งผมได้นำรูปเขามานะครับแล้วก็มาทำการแก้ไขให้ทุกท่านดูนะครับเนื่องจากว่าบอร์ดผมเนี่ยทำการบักกีไปแล้วนะครับมันก็เละไปแล้วมันก็จะดูไม่สวยนะครับแบบนี้สวยกว่านะครับแล้วก็ดูง่ายกว่าสะอาดตากว่าด้วยนะครับซึ่งสีแดงนะครับสีแดงพูดถึง VCC 5 โวลต์นะครับแล้วก็เป็นไฟบวกนั่นเองนะครับเชื่อมต่อขา2นะครับของเจ้าตัว VR นะครับเชื่อมต่อขา1นะครับของเจ้าตัว VR นะครับแล้วก็ไปเชื่อมต่อขา2ของจอ GLCD นะครับแล้วก็ขา17แล้วก็ขา19นะครับเชื่อมต่อให้เป็นสายไฟเส้นเดียวกันนะครับคือเส้นสีแดงต่อมานะครับขา2ของ VR 10K นะครับก็จะไปเข้าในตำแหน่งที่ขาที่3นะครับของตัวจอ GLCD นะครับต่อมานะครับขาที่3ของตัว VR นะครับก็คือขาสีดำนะครับจะทำการเชื่อมต่ออยู่กับขา1นะครับขา15ขา16นะครับแล้วก็ขา20นะครับของตัวจอ GLCD นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสายไฟที่เราแบ่งออกมาได้เนี่ยเราจะแบ่งออกมาได้เป็นทั้งหมด5เส้นนะครับซึ่งเป็นตำแหน่งนี้นะครับ5เส้นผมได้ทำการแยกสายไฟออกมาเป็น2ชุดนะครับก็คือชุดไฟนะครับก็คือไฟบวกกับกราวนะครับแล้วก็ชุดของการติดต่อสื่อสารข้อมูลนะครับก็คือ SPI นั่นเองนะครับก็จะมี D/I นะครับ R/W นะครับแล้วก็ E นะครับซึ่งในที่นี้นะครับถ้าท่านได้ทำการไวริ่งสายเจ้าพวกนี้เสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับถ้าท่านใดทำการไวริ่งอยู่ก็กดพอสวิดีโอเอาไว้ได้นะครับซึ่งในที่นี้นะครับผมได้ทำการไวริ่งให้ทุกท่านดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับเจ้าตัวหน้าจอก่อนนะครับเจ้าตัวหน้าจอนะครับตัวหน้าจอ SPI โหมดตรงนี้นะครับเจ้าตัวขอโทษนะครับเจ้าตัว5ขาตรงนี้นะครับเราจะต่อที่ไหนบ้างนะครับเรามาดูกันนะครับเราจะต่อในตำแหน่งนี้นะครับซึ่งเป็นสีเหลืองนะครับเดี๋ยวผมขอวงสีเหลืองเอาไว้นิดนึงนะครับตรงนี้นั่นเองนะครับตรงนี้นะครับก็คือนะครับสีแดงนะครับให้เข้าที่ขา1นะครับเดี๋ยวอันนี้ผมจะซูมให้ดูนะครับในส่วนของหน้าจอ GLCD นะครับก็คือสีแดงเข้าขาที่1นะครับของตัว Motor Extension ช่องที่1นะครับต่อมาสีดำนะครับก็คือไฟบวกไฟลบนะครับแล้วก็เป็น D/I นะครับ R/W แล้วก็ E นั่นเองนะครับต่อช่อง MX1 ทั้งหมดนั่นเองนะครับแต่เนื่องจากว่านะครับสายที่ผมทำการไวริ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดกล้องให้ทุกท่านดูนะครับกล้องมาแล้วนะครับในที่นี้นะครับสายไฟผมก็
ถูกแบ่งนะครับออกเป็นทั้งหมด3ชุดนะครับ3ชุดนี้อีกชุดหนึ่งมาอย่างไงนะครับเนื่องจากว่านะครับสายไฟเจ้ากราวนั้นเนี่ยนะครับเขามาด้วยกัน5เส้นนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะรวมหมดได้นะครับอยู่ในช่องนี้ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องแยกสายกราวออกมานะครับเป็นอีก1ชุดนั่นเองนะครับแยกออกมาแต่ความจริงแล้วก็คือเราก็ใช้บวกกราวแล้วก็สาย Data ข้อมูลอีก3สายนะครับซึ่งชุดนี้นะครับเป็นกราวนั่นเองนะครับทีนี้นะครับในการเชื่อมต่อนะครับผมก็จะให้ทุกท่านดูนะครับในการเชื่อมต่อนะครับผมจะทำการเชื่อมต่อช่อง MX1 นั่นเองนะครับอันดับแรกนะครับผมก็เอา VCC นะครับหรือไฟบวกกับไฟลบนะครับเสียบเข้าไปนะครับในช่องนี้นะครับไฟบวกกับไฟลบแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นสายกราวนะครับที่ผมบอกไปนะครับผมก็จะทำการเสียบสายกราวช่อง MX2 นั่นเองนะครับในที่นี้นะครับอย่างนี้เลยต่อมานะครับการติดต่อสื่อสารข้อมูลนะครับ DI นะครับ R ทับ W แล้วก็ E นะครับผมเชื่อมต่ออย่างนี้นะครับผมก็เข้าไปที่3ช่องนี้เลยนะครับในลักษณะนี้นะซึ่งในที่นี้นะครับการเชื่อมต่อหน้าจอก็เสร็จเรียบร้อยนะครับซึ่งผมจะกลับไปที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ให้ทุกท่านดูกันนะครับซึ่งอันนี้ผมเชื่อมต่อแล้วนะครับผ่านนะซึ่งเจ้าตัวหน้าจอนะครับผมได้แมปขาเอาไว้แล้วนะครับเจ้าตัวหน้าจอนะครับการแมปขานะครับเจ้าตัว Arduino Pin นะครับเราก็สามารถดูได้จากเจ้า Lambo Develop นะครับซึ่งในที่นี้ผมนำเลขเจ้า Arduino Digital Pin ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับขาที่3นะครับของช่อง MX1 จะเป็น Arduino Pin เบอร์22ขาที่4นะครับก็จะเป็นเบอร์32แล้วก็ขาที่5นะครับก็จะเป็นเบอร์44นั่นเองนะครับสำหรับ Arduino Pin นะครับตรงนี้เราจะต้องทำการใช้นะครับในการแก้ไขเฟิร์มแวร์นั่นเองนะครับต่อมานะครับผมจะพูดถึงเจ้าตัว encoder switch นะครับซึ่งใน encoder switch นะครับก็จะมีการเชื่อมต่อ5ขานะครับก็คือขากราวนะครับก็เชื่อมต่อขากราวนะครับของ MX3 นะครับขาบวกตรงนี้เราไม่ใช้นะครับเราไม่จำเป็นต้องต่อนะครับเราก็ไม่ต่อมานะครับ SW นะครับเชื่อมต่อที่ช่องที่3 MX3 นะครับ Arduino Pin 24นะครับต่อมา DT นะครับ DT ก็จะเป็นนะครับช่องที่4นั่นเองนะครับสีน้ำเงินแล้วก็ Arduino Pin เบอร์30แล้วก็จะเป็น CLK นะครับช่องที่5ของ MX3 นะครับ Arduino Pin เบอร์46นั่นเองนะครับในการเชื่อมต่อตามนี้นะครับแล้วก็เราไปดูที่ตำแหน่งของจริงกันนะครับในตำแหน่งของจริงนะครับเราจะใช้ตำแหน่งนี้นะครับซึ่งเป็นสีเทานะครับเป็นตัว encoder switch นั่นเองนะครับก็จะเรียงตามสายที่ผมได้ทำการแมปเอาไว้เมื่อกี้นะครับก็คือดำส้มฟ้าและก็แดงนะครับเดี๋ยวเรามาดูการต่อของจริงกันนะครับมาเลยซึ่งในที่นี้นะครับผมได้ทำการไวริ่งสายเอาไว้แล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในความเป็นจริงนะครับสายไฟเราอาจจะมีสีที่ไม่พอนะครับผมก็เลยจำเป็นต้องใช้สีซ้ำกันนะครับเพราะฉะนั้นการไวริ่งเนี่ยผมแนะนำนะครับว่าให้ทุกท่านเนี่ยไวริ่งทีละสายนั่นเองนะครับซึ่งในที่นี้ผมก็ทำการไวริ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเจ้าตัวสายไฟอันนี้นะครับผมใช้ทั้งในแรมแล้วก็ใช้ทั้งในเจ้าตัว Lambo ด้วยนะครับในการทำภาพประกอบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับการเชื่อมต่อนะครับก็กราวนะครับ MX3 นะครับเชื่อมต่อกราว MX3 นะครับแล้วก็เชื่อมต่อนะครับแบบนี้เลย SW นะครับ SWDT แล้วก็ CLK นะครับในแบบนี้นะครับลักษณะนี้เลย MX1 MX2 MX3 นะครับนั่นเองหมดแล้วนะครับให้ดูทุกด้านนะครับต่อมานะครับที่สำคัญก็คือเจ้าตัว SD card นะครับอันนี้ผมขอตัดกลับไปที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับเจ้าตัว SD card นะครับอันนี้ต้องพูดถึงกันสักเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่าเจ้าตัว SD card นะครับมีการเชื่อมต่อที่หลายครั้งนะครับผมก็ได้ทำการแยกสีเอาไว้ให้ทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในที่นี้
นะครับการแยกสีนะครับก็จะเป็น CS สีส้มนะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับต่อมา SCK นะครับเป็นสีเหลืองขาที่5นะครับแล้วก็ MOSI นะครับสีเขียว MISO สีฟ้าแล้วก็ VCC สีแดงแล้วก็ GND นะครับสีดำนะครับซึ่งในที่นี้นะครับถ้าเรียงตาม schematic นะครับเราจะทำการ wiring ณตำแหน่งตามนี้เลยนะครับซึ่งไปดูภาพของจริงกันนะครับภาพของจริงนะครับในการ wiring ตำแหน่งนะครับก็คือขานี้นะครับจะเป็น VCC นะครับก็คือเขาจะมีตำแหน่งบอกนะครับก็คือตำแหน่งที่1นะครับ VCC นะครับ MISO SCK แล้วก็ Ground นะครับต่อมานะครับก็จะเป็น MOSI นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่เขาเรียกว่า Chip Select นะครับหรือ SS นั่นเองนะครับในการเชื่อมต่อ SD card ก็ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมต่อให้ทุกท่านดูนะครับปุ๊บขอเปิดกล้องนะครับปิดก่อนนะครับซึ่งในที่นี้นะครับสายเจ้าตัว SD card นะครับผมแนะนำให้เชื่อมต่อแบบสายสั้นๆนะครับเนื่องจากว่าถ้าสายยาวเกินไปนะครับมันจะเขาเรียกว่ามีกิ๊ดนะครับทำให้การติดต่อสื่อสารข้อมูลที่สาย SD card เนี่ยมีปัญหานะครับอาจจะทำให้งานที่เราปริ้นเสียได้นะครับซึ่งในที่นี้ผมได้ทำการเชื่อมต่อสายนะครับแล้วก็ติดเกี่ยวสายเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็วิธีการเชื่อมต่อนะครับก็มาดูกันนะครับขา1ตรงนี้นะครับเป็นสีแดงนะครับ VCC นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอย่างนี้ดีกว่านะครับขา1ตรงนี้นะครับ VCC นะครับขาที่4เป็นกราวนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับส่วนขาที่3ก็เป็น MISO นะครับขาต่อมาเป็น SCK นะครับแต่เนื่องจากว่าสายไฟผมมันไม่พอนะครับผมก็เลยมีสายไฟเส้นไหนผมก็ใช้สายไฟเส้นนั้นไปก่อนนะครับแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นขาในส่วนของ MOSI นะครับแล้วก็เจ้าตัว Chip Select นั่นเองนะครับซึ่งลักษณะการต่อตามนี้นะครับแต่ถ้าท่านใดนะครับมีเจ้า SDRAM อยู่นะครับก็ถ้าท่านจะเสียบนะครับก็เสียบเข้าไปตรงๆแบบนี้ได้เลยนะครับซึ่งง่ายแล้วก็สะดวกนั่นเองนะครับนะครับแบบนี้เลยคราวนี้นะครับคราวนี้ผมก็จะทำการเชื่อมต่อก่อนนะครับต่อมานะครับเมื่อเราทำการ connect ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้นะครับเราจะไปทำการนะครับดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์นะครับกันซึ่งการเชื่อมต่อแบบนี้นะครับเราเอาไว้สำหรับการทดสอบหน้าจอได้นะครับเนื่องจากว่านะครับอุปกรณ์ที่ต่อนะครับยังมีไม่ครบก็มีแค่หน้าจอแล้วก็ตัวโรตารี่สวิตช์นะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะใช้เจ้าตัวโรตารี่สวิตช์นั้นเนี่ยหมุนปรับค่าบนหน้าจอได้นะครับซึ่งเป็นการเทสก่อนนั่นเองนะครับส่วนอุปกรณ์ตัวอื่นนะครับก็ต่อตาม wiring diagram เขาได้เลยนะครับก็คือสเต็ปมอเตอร์นะครับลิมิตสวิตช์แล้วก็ตัวเซนเซอร์วัดอุณหภูมิแล้วก็ตัว hot end แล้วก็ hot end กับ heat base นะครับแล้วก็ไฟจ่ายเข้านะครับแล้วก็สาย USB นะครับซึ่งในที่นี้ก็เป็นการต่อปกตินะครับแต่ในที่นี้เราต่อนะครับในกรณีที่เราไม่มีเจ้าตัว LCD adapter นั่นเองนะครับซึ่งในที่นี้ผมก็ wiring แบบนี้นะครับต่อมาเราจะเข้าไปสู่ในเว็บนะครับของเจ้านะครับลิพิไทยนะครับซึ่งในที่นี้นะครับเราจะเข้าไปที่ลิพิไทยโฮสต์นะครับดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์กันสดๆเลยนะครับซึ่งในที่นี้ผมขอดูหน้าจอก่อนนะครับว่าทุกท่านอยู่ในหน้าจอกับผมหรือเปล่านะครับทุกท่านอยู่ในหน้าจอกับผมแล้วนะครับไปกันเลยนะครับซึ่งในลำดับนี้นะครับผมจะไปอย่างรวดเร็วนะครับในที่นี้นะครับมาเธอร์บอร์ดนะครับเราใช้เป็นบอร์ด Lambo เราก็เลือก Lambo นะครับแล้วก็นะครับบอร์ดเรทนะครับใช้อยู่ที่ 250,000 นะครับเครื่องปริ้นนะครับเครื่องของเรานะครับกว้างยาวเท่าไหร่เราก็ใส่ไปนะครับอันนี้เป็นเครื่องของผมนะครับ250260นะครับต่อมานะครับให้กด next นะครับ next step นะครับค่าตรงนี้นะครับ motor revolution นะครับก็ใส่เข้าไปนะครับในที่นี้นะครับผมก็ใส่ค่าของเครื่องผมนะครับ
ถ้าท่านใดไม่รู้ว่าค่า revolution คืออะไรนะครับ กลับไปดูคลิปได้นะครับว่าการหาอัตราฟันเฟืองนะครับในคลิปเก่าของผมได้ทำเอาไว้แล้วนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็เลือก limit switch นะครับว่าต่อเป็น NC หรือ NO นั่นเองนะครับ location นะครับกับ XYZ นะครับ homing นะครับเสร็จแล้วกด next อุณหภูมิขั้นต่ำนะครับที่ hot end จะทำได้อุณหภูมิขั้นสูงนะครับที่ hot end จะทำได้นะครับแล้วก็มาถึงการตั้งเตือนอุณหภูมิขั้นต่ำนะครับ-10 องศานะครับอุณหภูมิขั้นสูงผมตั้งเอาไว้ที่ max นะครับก็คือ300 องศานั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เป็นการเตือนนะครับต่อมาเรามี heat base ไหมนะครับเราใช้ PDM หรือเปล่านะครับเราใช้นะครับ Q firmware นะครับในกรณีที่เกิดเซนเซอร์หายกลางคันนะครับหรือว่า defect นั่นเองนะครับในที่นี้ผมใช้เซนเซอร์เป็น104 GT-2 นะครับแล้วก็ revolution นะครับของ extruder ของผมเป็น775นะครับเพราะว่าใช้เป็น ETD Titan นะครับต่อมาก็จะเป็นนะครับตัวเซนเซอร์ที่ใช้ใน hot end นะครับผมเป็น104 GT-2 นะครับต่อมานะครับแฟนพินนะครับแล้วก็ next step นะครับต่อมา enable watchdog enable force check sum นะครับ enable SD card นะครับแล้วก็เอา enable ตัวนี้ออกนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ power supply ที่เป็น ATX อุปกรณ์ตัวอื่นนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับnext ต่อไป display ในที่นี้นะครับเราจะ manual นะครับ manual definition นะครับ for display และ key parameter in uiconfig.h นั่นเองนะครับซึ่งในที่นี้นะครับให้เราเลือกภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับต่อมานะครับ encoder speed นะครับให้เป็น slow นะครับช้าไปเลยแล้วก็ speed dependent นะครับก็คือพอเวลาเราหมุน encoder switch เร็วๆนั้นเนี่ยนะครับค่าก็จะเพิ่มเร็วขึ้นนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมทำการหน่วงหน้าจอนะครับเอาไว้5นะครับในที่นี้นะครับหน้าจอนะครับชื่อพิมพ์เตอร์หน้าจอนะครับผมพิมพ์คำว่า Lambo นะครับ 1.1 นะครับ B ด้วยนะครับต่อมา Home นะครับในที่นี้นะครับผมให้เป็นกูประดิษฐ์กันละกันนะครับ Company Name Triple X ด้วยTriple X นะครับเสร็จแล้วอันนี้เป็นในส่วนของการคอนโทรลอุณหภูมิบนหน้าจอนะครับซึ่งอันนี้ผมจะละไว้นะครับถ้าท่านใดอยากทำก็ทำนะครับแต่ในที่นี้ผมดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์เลยนะครับเฟิร์มแวร์ที่ได้นะครับเป็นของวันนี้นะครับวันที่18และให้ดูเวลากันดีๆนะครับผมไม่ได้กักเอาไว้หน้านะครับซึ่งในที่นี้นะครับได้เฟิร์มแวร์มาแล้วเราเข้าไปดูเฟิร์มแวร์นะครับผมขอ copy เฟิร์มแวร์ออกมานะครับแตกไฟล์เลยก็ได้นะครับผมใช้ 7-zip นะครับในการแตกไฟล์นะครับไปที่หน้าจอ desktop นะครับกดโอเคปึ๊บนะครับไฟล์ที่ได้นะครับมาแล้วนะครับดูวันที่และเวลานะครับ6 โมงเย็นนะครับ33 นาทีตรงกันนะครับผมไม่ได้เมคเอาไว้ก่อนในที่นี้นะครับผมจะทำการนะครับเสียบหน้าจอนะครับเรียบร้อยนะครับในที่นี้เพื่อให้ชัวร์จริงๆนะครับว่าไม่มีเฟิร์มแวร์อันเก่าอยู่นะครับผมจะทำการ new นะครับแล้วผมก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับโค้ด example นะครับเป็นไฟล์กระพริบเข้าไปในตัวบอร์ดเจ้าตัว Lambo นะครับซึ่งในที่นี้ผมก็จะทำการอัปโหลดลงไปเลยนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับอาจจะเป็นพอร์ตนะครับพอร์ตเขาไม่เห็นพอร์ตนะครับเดี๋ยวผมลองถอดและเสียบใหม่นะครับซึ่งในที่นี้นะครับเขาไม่เห็นพอร์ตนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับปึ๊บผมขออัปโหลดหน่อยนะครับตอนนี้โค้ดไฟกระพริบเข้าไปแล้วนะครับก็คือการที่โค้ดไฟกระพริบเข้าไปนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นผลให้นะครับเจ้าตัวเฟิร์มแวร์นะครับไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลยนะครับ
เดี๋ยวคงต้องเปิดกล้องให้ทุกท่านดูนะครับว่าในโค้ดเนี่ยไม่มีอะไรอยู่จริงๆนะครับผมเช็คอุปกรณ์ก่อนนะครับว่ามีอะไรเสียหายหรือเปล่านะครับไม่มีในที่นี้นะครับผมจะเปิดจอให้ทุกท่านดูด้วยปึ๊บนะครับเจ้า Arduino นะครับก็จะเป็นไฟกระพริบแบบนี้นะครับก็คือเป็นโค้ดไฟกระพริบนั่นเองนะครับในนี้ถ้าผมกดรีเซ็ตนะครับก็จะไม่มีอะไรอยู่บนหน้าจอนะครับคราวนี้เราจะมาทำการนะครับแก้ไขเฟิร์มแวร์กันนะครับในที่นี้ตรงนี้ผมจะเปิดจอเล็กๆเอาไว้นะครับให้ทุกท่านได้ดูกันต่อมานะครับเราจะทำการแก้ไขเฟิร์มแวร์นะครับไฟกระพริบปิดไปนะครับสเก็ตว่างเปล่าปิดไปเราจะเปิดเจ้าตัว Repeat ที่เราเปิดมาเมื่อกี้นะครับในที่นี้นะครับให้เราไปที่ configuration.h ก่อนนะครับผมดูนะครับทุกท่านยังอยู่ในหน้าจอกับผมนะครับ configuration.h นะครับในที่นี้นะครับเราให้ step motor เป็น1/16นะครับแล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับ1/16นะครับเรียบร้อยนะครับตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ current limit นั่นเองนะครับผมให้เป็น75%หมดเลยนะครับทุกตัวนะครับเป็น VR แบบดิจิตอลนะครับในที่นี้ถ้าเราแก้ตรงนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับให้เราเลื่อนลงไปดูข้างล่างก่อนว่าฟีเจอร์คอนโทรลของเรานั้นเนี่ยนะครับอันนี้นะครับเป็นชื่อที่ผมแก้ไขไปนะครับ Lambo 1.1 กูประดิษฐ์ XX นั่นเองนะครับตอนนี้ฟีเจอร์คอนโทรลเลอร์นะครับเป็น1นั่นเองต่อมานะครับผมจะให้ทุกท่านนะครับไปที่เจ้า uiconfig.h นะครับuiconfig.h นะครับเลื่อนลงมานะครับในที่นี้นะครับถ้าท่านได้อ่านตรงนี้ดีๆนะครับท่านจะรู้ว่าตำแหน่งขาเขาจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับซึ่งเขาจะบอกเอาไว้ในหน้านี้หมดเลยนะครับว่าในการเชื่อมต่อเขาเนี่ยนะครับตรงนี้นั่นเองนะครับถ้าเป็นโหมด SPI เนี่ยท่านจะใส่ได้ที่ตรงไหนบ้างนะครับก็คือเป็น UI Display 4 พินนะครับตำแหน่งนี้แล้วก็ UI Display Enable แล้วก็ UI Display RS พินนั่นเองนะครับในที่นี้นะครับตรงนี้เราก็ใช้เป็นตัว ST97920นะครับซึ่งเป็นชิปไดร์เจ้าตัว LCD นั่นเองนะครับต่อมานะครับให้ท่านเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับก็คือ UI Hash Key นะครับก็คือเรามี Rotary Switch นะครับก็ใส่1นะครับตรงนี้ให้มี Medu Back ให้เราใส่0นะครับต่อมานะครับเมื่อกี้ผมลืมให้ทุกท่านแก้ตำแหน่งนี้ไปนะครับก็คือตำแหน่งนะครับตำแหน่งของขานะครับซึ่งในที่นี้นะครับก็เรียงตามตำแหน่งนะครับที่ผมได้บอกเอาไว้นะครับคือตรงนี้นะครับจะเป็นขา22นะครับถ้าดูในตำแหน่งรูปของ Lambo Connection นะครับซึ่งขาที่เราเอาไว้เชื่อมต่อตัวหน้าจอ GLCD นะครับก็คือตรงนี้นะครับเป็น22นั่นเองนะครับต่อมานะครับเป็นขาที่ Enable นะครับ Enable ตรงนี้นะครับจะเป็น32นะครับ32นะครับก็คือตาม Mapping Pin ตรงนี้นะครับต่อมานะครับ D4 ก็จะเป็นขาที่44นั่นเองนะครับD4 นะครับ D4 นะครับเป็น44นะครับซึ่งในที่นี้นะครับ44ตรงนี้ซ้ำกันไม่เป็นไรนะครับเขาจะรู้ว่าเขาจะต้องใช้โหมดไหนนั่นเองนะครับนะครับแล้วก็ตรงนี้ hash key นะครับที่ผมบอกไปเปลี่ยนจาก0ให้เป็น1นะครับแล้วก็ UI hash back key นะครับจาก1ให้เป็น0ต่อมานะครับให้ท่านทำการ copy นะครับ2บรรทัดนี้นะครับ copy บรรทัดที่378นะครับแล้วก็379นะครับถ้าท่านใดไม่รู้ว่าเจ้าบรรทัดตรงนี้นะครับเอามาจากตรงไหนนะครับผมจะบอกให้ไปที่ไฟล์นะครับ preference แล้วก็คลิก display line number นั่นเองนะครับเลขแต่ละบรรทัดนะครับก็จะโชว์ขึ้นมานะครับต่อมานะครับให้เราทำการ copy นะครับ378 379นะครับ copy กด enter 2 ทีนะครับแล้วก็ทำการวางแล้วก็กด enter 1 ทีนะครับแล้วก็ให้ใส่เครื่องหมาย slash ดอกจันนะครับแล้วก็ดอกจัน slash ณตำแหน่งที่348นะครับ enter ลงมา1ทีนะครับก็คือตามนี้นั่นเองนะครับต่อมาให้เราทำการนะครับเปิดคอมเมนต์นะครับให้เราทำการแก้ไขค่านะครับ
ในช่องนี้นะครับซึ่งเป็นค่าของเจ้าตัว encoder switch นะครับซึ่งในที่นี้นะครับเราใช้ขาที่24นะครับเป็น enter ขาที่30นะครับเป็นเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวเดินหน้าแล้วก็เป็นตัวถอยหลังนั่นเองนะครับ30กับ46นะครับหลังจากแก้ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับก็มาทำการ copy นะครับในตำแหน่งนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็กด enter 2 ทีนะครับแล้วก็วางไว้ในตำแหน่งนี้ต่อมาก็ทำการปิดคอมเมนต์โค้ดเขานะครับโดยการใส่สแลชดอกจันแล้วก็ดอกจันสแลชนั่นเองนะครับในตำแหน่งที่393นะครับแล้วก็402ต่อมานะครับเปิดคอมเมนต์ตรงนี้นะครับข้างบนเป็นการอินดิเชียนนะครับข้างล่างเป็นการใช้งานจริงนะครับของขาก็เราต่อเอาไว้นะครับ30นะครับตรงนี้เป็น46แล้วก็ขาที่เราเอาไว้ใช้โอเคเนี่ยเป็นเบอร์24นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราดูจากในรูปนะครับซึ่งอันนี้ผมได้ทำประกอบเอาไว้แล้วนะครับก็ถ้าเราดูนะครับ encoder switch SW นะครับคือการกด enter กดตกลงกดโอเคนะครับก็จะเป็นเบอร์24นะครับส่วน DT กับ CLK นะครับจะเป็นการหมุนเดินหน้าหรือหมุนถอยหลังนั่นเองนะครับถ้าท่านใส่เลขตรงนี้สลับกันนะครับก็อาจจะหมุนหน้ากลายเป็นเดินถอยหลังได้นะครับหรือว่าถอยหลังเป็นเดินหน้านั่นเองนะครับซึ่งในที่นี้นะครับในการ wiring นะครับอุปกรณ์ต่างๆนั้นเนี่ยนะครับผมก็ได้โชว์ให้ทุกท่านดูหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวคราวนี้นะครับผมก็จะทำการนะครับดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ลงไปเลยนะครับลอง Verify ดูก่อนนะครับถ้าท่าน Verify ผ่านนะครับเขาก็จะขึ้นว่านะครับ Verify done compiling นะครับถ้าท่านแก้ไขถูกนะครับแต่ท่านแก้ไขไม่ถูกเนี่ยให้ดูโค้ดตามผมใหม่นะครับในที่นี้ขึ้นว่า done compiling นะครับโค้ดส่วนมากถ้าท่านแก้ไขผิดนะครับก็คงจะเป็นแค่ช่วงนี้นะครับถ้าท่านใดดูไม่ทันก็พอสเอาไว้นะครับหรือย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับในที่นี้ผมจะทำการอัปโหลดนะครับลงบนบอร์ด Arduino นะครับไม่ใช่บนบอร์ด Arduino นะครับบนบอร์ด Lambo นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราดูนะครับถ้าหลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับเขาจะต้องขึ้นหน้าจอนะครับถ้าหน้าจอไม่ขึ้นนะครับท่านอาจจะเชื่อมต่อสายผิดก็ได้นะครับลองเช็คดูให้ดีให้ชัวร์นะครับซึ่งโค้ดนี้ผมได้ทำการดาวน์โหลดมาสดๆนะครับท่านก็สามารถทำตามได้เลยสดๆเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับถ้าได้เนี่ยหน้าจอจะต้องขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าขึ้นหรือเปล่านะครับนะครับตรงนี้ผมปรับเป็นหน้าจอเข้มนะครับตอนนี้โค้ดดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับอัปโหลดดันเรียบร้อยนะครับอันนี้ไม่ติดนะครับเดี๋ยวผมลองกลับสายไฟดูนะครับว่าติดหรือเปล่านะครับผมอาจจะเชื่อมต่อสายผิดนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอกลับด้านก่อนนะครับตอนนี้นะครับเหมือนเรือนรางจะมาแล้วนะครับกดรีเซ็ต1 ทีนะครับนะครับปรับความเข้มผมก็แค่เอามือสอดไปด้านหลังนะครับซึ่งในที่นี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นี่เองนะครับก็คือโค้ดดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับให้ดูกันสดๆเลยว่าสามารถใช้งานได้จริงนะครับถ้าท่านเชื่อมต่อสายไฟเนี่ยก็คือใช้งานได้เลยนะครับ Lambo 1.1 นะครับครูประดิษฐ์ XX นะครับเมื่อกี้ที่ให้เห็นที่แก้ไปนะครับนะครับอันนี้คราวนี้นะครับผมขอเปิดหน้าจอใหญ่เต็มๆนะครับซึ่งในการแก้ไขโค้ดเนี่ยแก้ไขเสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะครับคราวนี้ก็มากดโรเตอร์สวิตช์ดูนะครับหรือโรตารี่สวิตช์ดูว่าจะกดได้หรือเปล่านะครับเดินหน้าก็จะส่วนเดินหน้านะครับถ้าท่านสังเกตมือผมนะครับมือผมก็จะไปตามด้วยนะครับคราวนี้เราจะไปดู SD card กันนะครับว่าได้หรือเปล่านะครับ SD card ถ้าขึ้นปริ้นไฟล์อย่างนี้แสดงว่าได้นะครับกดปุ๊บเข้าไปนะครับก็จะมีงานปริ้นไฟล์อยู่นะครับสามารถเข้าไปดูในโฟลเดอร์ได้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้เป็นโฟลเดอร์งานที่ผมปริ้นเอาไว้นั่นเองนะครับซึ่งในที่นี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในการทำการคอนฟิกเจ้าบอร์ด Lambo นะครับโดยไม่ใช้นะครับ
LCD adapter นั่นเองนะครับส่วนตรงนี้นะครับที่ขึ้น DEF นะครับถามว่าทำไมมันถึงขึ้นนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับเราไม่ได้ใส่ไปนั่นเองนะครับเราไม่ได้ติดเซ็นเซอร์อุณหภูมิเอาไว้นะครับเขาก็จะฟ้องมาหน้าจอนะครับว่า defect นะครับถ้าขณะปิ้นอยู่แล้วเซ็นเซอร์เกิดขาดขึ้นมาเนี่ยเครื่องจะหยุดทันทีนะครับเพราะว่าเขาตรวจอุณหภูมิไม่เจอนั่นเองนะครับก็คือขึ้น defect นะครับก็คือเหมือนเป็นการปกป้องเครื่องของเรานะครับให้พ้นจากอันตรายของความร้อนที่เขาไม่รู้ตัวเองนะครับเขาก็จะทำความร้อนขึ้นไปเรื่อยๆจนในที่สุดอุปกรณ์ก็จะพังหรืออาจจะไหม้ได้นะครับคราวนี้นะครับผมจะให้ดูหน้าจอนะครับถ้าท่านใดไม่ถอด R9 เนี่ยผลที่จะเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งผมไม่ได้ถอดนะครับตรงนี้พิกเซลเนี่ยเขาก็จะเสียไปนะครับถ้าให้ท่านดูนะครับนะครับหน้าจอเขาก็จะเสียไปนะครับถ้าอย่างที่ท่านเห็นเมื่อกี้นะครับซื้อมาแล้วต้องถอด R9 นะครับในที่นี้นะครับก็เนี่ยนะครับก็จะหายแหว่งไปตรงนี้หน่อยนึงนะครับถ้าท่านไม่ทำการถอด R9 นะครับแล้วก็ข้อมูลบนหน้าจอก็จะไม่แสดงด้วยนะครับซึ่งในที่นี้เสร็จเรียบร้อยนะครับหน้าจอ GLCD ในเทปนี้นะครับขอเสริมเป็นพิเศษให้นะครับสำหรับท่านที่อยากใช้หน้าจอ I2C นะครับซึ่งหน้าจอ I2C นะครับเราจะทำการเชื่อมต่อนะครับณตำแหน่งนี้นะครับอันนี้ผมเสริมให้เป็นพิเศษนะครับซึ่งบอร์ดนี้ไม่ค่อยจะมีใครได้ใช้นะครับก็สำหรับท่านที่ซื้อเจ้าบอร์ดมาเองนะครับซึ่งในที่นี้ผมจะขอนำรูปนะครับเจ้ารูปนี้มาใช้ในการทำการตัดแต่งนิดนึงนะครับผิดอีกแล้วรูปนี้เป็นหน้าจอของผมนะครับเดี๋ยวผมจะ copy ไปนะครับแล้วก็นำไปวางนะครับณตำแหน่งตรงนี้นะครับในกรณีนะครับที่ท่านไม่อยากจะใช้เจ้าตัวจอกราฟิก LCD ตัวใหญ่นะครับแต่ท่านอยากใช้จอ OLED นะครับแบบเล็กนะครับท่านก็สามารถต่อลงไปได้บนบอร์ดเลยนะครับซึ่งในที่นี้ผมจะทำการไวริ่งให้ดูนะครับก็คือสีแดงนะครับสีแดงต่อณที่ตำแหน่งนี้นะครับต่อมานะครับปึ๊บสีแดงนะครับต่อมาเป็นขาสีดำนะครับกราวนะครับปึ๊บต่อมาก็เป็นสีเหลืองนะครับ SCL นะครับเป็นสีเหลืองต่อมาก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมให้เป็นสีน้ำเงินนะครับคราวนี้นะครับเราจะใช้ช่อง I2C expansion นะครับซึ่งช่อง I2C expansion จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับซึ่งวิธีการต่อนะครับผมขอข้ามไปวิธีการต่อเลยนะครับซึ่งจะอยู่ช่องนี้นั่นเองนะครับ I2C นะครับช่องแรกนะครับก็จะเป็นไฟบวกนะครับในการเชื่อมต่อนะครับเป็นสีแดงนะครับตรงนี้ต่อมานะครับเป็นไฟลบนะครับตรงนี้เป็นกราวนะครับต่อมานะครับตรงนี้ขาเป็นสีน้ำเงินนะครับต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนั่นเองนะครับในการเชื่อมต่อคราวนี้นะครับเดี๋ยวให้ทุกท่านมาดูกันนะครับผมไม่รู้ว่าผมตัดขอโทษครับผมไม่ได้ตัดกล้องไปที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับผมขออภัยนะครับผมได้ทำการก๊อปรูปหน้าจอ OLED ของผมมานะครับซึ่งในการเชื่อมต่อเขาก็จะมี4สายนะครับมี VCC มี Ground มี SCL แล้วก็ SDL นะครับซึ่งในที่นี้นะครับผมได้ทำการเชื่อมต่อสายอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับดังในรูปนี้นะครับก็คือแดงดำนะครับเหลืองแล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองนะครับซึ่งขาที่ใช้ในการเชื่อมต่อนะครับของ I2C นะครับก็คือช่องนี้นะครับผมขอใช้สีเหลืองก็แล้วกันนะตรงนี้นะครับปึ๊บ I2C นั่นเองนะครับในการติดต่อสื่อสารนะครับก็ไวริ่งตามสายตามนี้เลยนะครับแดงเข้าแดงดำเข้าดำน้ำเงินเข้าเงินเหลืองเข้าเหลืองนะครับต่อมานะครับ
ผมจะให้ทุกท่านไปดูกันนะครับในการแก้ไขโค้ดนะครับจากหน้าจอนะครับโค้ดก็ยังเป็นโค้ดเดิมนะครับแต่จากหน้าจอใหญ่นะครับที่เราใช้กันนะครับให้ท่านเลื่อนขึ้นไปข้างบนเลยนะครับให้ท่านไปที่บรรทัดนะครับ113นะครับทำการปิดคอมเมนต์นะครับถ้าในกรณีที่เราไม่ใช้จอใหญ่นะครับแต่เราอยากใช้จอเป็น OLED นะครับให้เราทำการลบ backslash นะครับที่บรรทัด119นะครับออกนะครับก็คือ SSD 1306นะครับ i2c เอาไว้นะครับเพียงแค่นี้นะครับและให้ท่านลองเบิร์นเฟิร์มแวร์ลงไปนะครับซึ่งในที่นี้นะครับผมจะขอต่อนะครับตัวหน้าจอให้ทุกท่านดูก่อนนะครับซึ่งในที่นี้โค้ดผมก็แก้แล้วนะครับแก้ก็คือแค่ปิดคอมเมนต์นะครับหน้าจอตัวเจ้า GLCD นะครับซึ่งในที่นี้นะครับผมก็จะทำการนะครับเสียบสาย I2C เข้าไปเลยซึ่งในที่นี้ผมเสียบแล้วนะครับผมกดรีเซ็ตนะครับจอใหญ่ยังทำงานอยู่นะครับแต่เดี๋ยวให้ทุกท่านดูนะครับผมอัปโหลดลงไปนะครับอัปโหลดโค้ดลงไปนะครับเพียงแค่แก้บรรทัดเดียวนะครับท่านสามารถที่จะใช้จอ OLED นะครับขนาดเล็กตัวนี้ได้เลยนะครับแค่นั้นเองตอนนี้โค้ดกำลังอัปโหลดนะครับส่วนจอใหญ่นะครับเราสามารถที่จะถอดออกไปได้เลยนะครับแต่ในที่นี้นะครับผมก็ยังจะไม่ถอดจอใหญ่นะครับซึ่งเราสามารถจะเสียบจอค้างเอาไว้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับรอสักครู่นะครับตอนนี้อัปโหลดอยู่นะครับคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ยาวหน่อยนะครับสำหรับท่านที่ใช้ Lambo นะครับซึ่งผมทำเอาไว้เนี่ยนะครับ1ก็หน้าจอมาแล้วนะครับก็เป็น Lambo 1.1 นะครับกูประดิษฐ์ XX นั่นเองนะครับอันนี้หน้าจอเขาก็จะค้างอยู่สเตจเดิมนะครับไม่ไปไหนผมขอทำการนะครับขยายกล้องเป็นตัวใหญ่เลยนะครับเป็นจอใหญ่เลยปิดหน้าจอเดสก์ท็อปนะครับซึ่งในที่นี้นะครับถ้าให้ท่านสังเกตหน้าจอใหญ่ไปด้วยนะครับผมก็จะเลื่อนได้ตามปกตินั่นเองนะครับในที่นี้นะครับผมก็จะลองเข้าไปดู SD card mode นะครับเข้าได้หรือเปล่านะครับถ้าเข้าไปดูนะครับก็จะเข้าได้นะครับในที่นี้นะครับผมจะทำการขอปรับนะครับโฟกัสหน้าจอนะครับให้ทุกท่านเห็นนะครับปึ๊บนะครับกดเข้าไปนะครับก็จะมีงานอยู่ก็คือใช้ได้หมดทุกอย่างนั่นเองนะครับเพียงแค่ท่านปิดคอมเมนต์กับเปิดคอมเมนต์นะครับแค่บรรทัดแค่2บรรทัดเท่านั้นนะครับท่านก็สามารถที่จะเปลี่ยนหน้าจอนะครับจาก OLED นะครับไปเป็นจอกราฟิกหรือจอกราฟิกมาเป็น OLED ได้นั่นเองนะครับซึ่งในที่นี้นะครับก็ผมก็ได้ลองนะครับลองเปิดทั้ง2ตัวซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสรุปว่าเปิดแล้วนะครับจอที่ทำงานเนี่ยจะเป็นจอ OLED นั่นเองนะครับส่วนเจ้าจอกราฟิกเนี่ยก็จะไม่ทำงานนั่นเองนะครับผมเคยลองเปิดแล้วนะครับก็ถ้าท่านใดอยากลองเปิดอยากใช้2จอนะครับพร้อมกันนะครับลองดูนะครับก็คือมันทำไม่ได้นั่นเองนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการสอนการไวริ่งนะครับของเจ้าบอร์ด Lambo นะครับโดยไม่ใช้เจ้า LCD adapter นั่นเองนะครับซึ่งก็จะทำให้เราประหยัดตังค์ไปได้นั่นเองนะครับไม่ต้องสั่งซื้อของจากนอกไม่ต้องเสียค่าภาษีนำเข้านะครับและก็ไม่ต้องรอนานเป็นเดือนนั่นเองนะครับเพราะว่าของพวกนี้เราสามารถหาซื้อได้ในประเทศไทยนั่นเองนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีบอร์ดอันอื่นแล้วก็อยากจะให้ผมช่วยดูให้นะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ฝากคอมเมนต์มานะครับในส่วนของกูประดิษฐ์ Channel นะครับเดี๋ยวถ้าท่านมีบอร์ดแล้วนะครับถ้าผมสามารถหาข้อมูลได้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวให้นะครับไม่ว่าเป็นบอร์ด Lamba หรือว่าเป็นบอร์ดอื่นนะครับซึ่งในที่นี้นะครับบอร์ดทุกชนิดนะครับถ้าเป็น Open Source เนี่ยนะครับเขาก็จะมีสัญลักษณ์เป็นเฟืองแบบนี้นะครับซึ่งเราจะสามารถหาข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับเขาได้นะครับส่วนเจ้า Diver Board Lambo นะครับเราก็สามารถหาได้จากตามเว็บนะครับที่เขาใช้ Lambo ในการพัฒนานะครับซึ่งบอร์ด Lambo เป็นเวอร์ชันไหนนะครับก็ต้องใช้เวอร์ชันนั้นนะครับซึ่งในที่นี้ผมจะบอกนะครับเว็บที่มีเจ้าบอร์ด
Diver Lambo นะครับซึ่งในที่นี้นะครับผมจะเข้าไปที่เว็บ Mendelmack นะครับเวอร์ชัน2ที่ผมซื้อมานั่นเองนะครับซึ่งในนั้นเนี่ยเขาก็จะมีนะครับ Diver แล้วก็ตัวดาวน์โหลดนะครับซึ่งผมซื้อมาจากที่นี้นั่นเองนะครับผมก็สามารถเข้าไปเอาไฟล์ได้นะครับซึ่งเขาไม่ได้ล็อก user login กับ password นะครับเราก็ไปที่ support นะครับไปที่ document and download นะครับเขาก็จะมีการประกอบนะครับเราเข้าไปที่ document download นะครับซึ่งในที่นี้เราก็เข้าไปแล้วนะครับเราก็เลือกรุ่นนะครับว่าเครื่องของเราเป็นรุ่นไหนในที่นี้ผมใช้เป็น Mendelmack เวอร์ชัน2นะครับก็ตัวนี้เข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับและเจ้าตัว Diver นะครับของ Lambo นะครับก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับนะครับแต่ถ้าท่านใดใช้บอร์ดอื่นนะครับก็ตรงนี้นะครับหรือว่าบอร์ด Lambo อย่างอื่นนะครับเพราะว่า Lambo เนี่ยเขามีหลายเวอร์ชันนะครับเราต้องใช้ Diver ถูกเวอร์ชันนั่นเองนะครับซึ่งในที่นี้นะครับผมเป็น Lambo นะครับเฉยๆก็ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับแต่ถ้าท่านใดงงนะครับก็ Mendelmack เวอร์ชัน2นะครับก็ดาวน์โหลดตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ต้องดูเวอร์ชันให้ถูกนะครับซึ่งของผมเป็น O เวอร์ชันนะครับก็ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ 1.1b นะครับซึ่งในที่นี้นะครับการพูดถึงเกี่ยวกับบอร์ด Lambo นะครับซึ่งในนี้เขาก็จะมีเฟิร์มแวร์ให้ด้วยนะครับแต่ในที่นี้แล้วก็มีพวกโปรแกรมสไลเซอร์อะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ Repeat Host ที่เป็นของเขานะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยนะครับผมก็ได้มาทำการไกด์ให้นะครับว่าวิธีการต่อวิธีการเอาไดเวอร์แล้วก็วิธีการดาวน์โหลดต่างๆนะครับว่าหาได้จากไหนหาได้ยังไงนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็อาจจะยาวไปสักนิดนะครับแต่ทำเพื่อสำหรับนะครับคนที่มีบอร์ด Lambo แล้วก็เพื่อตัวผมเองนะครับเพราะว่านานๆไปผมอาจจะลืมนะครับผมก็เลยทำเป็นคลิปวิดีโอไว้เพื่อเตือนความจำตัวเองนะครับในกรณีที่อาจจะหลงอาจจะลืมนะครับอาจจะจำไม่ได้ผมก็จะได้มาดูวิดีโอตัวนี้นั่นเองนะครับสำหรับท่านใดนะครับผมขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าถ้าท่านใดมีบอร์ดชนิดอื่นนะครับที่ท่านบอกท่านแก้ไขไม่ได้หรือดูไม่ได้นะครับจะส่งมาให้ผมดูหรือว่าทำการบอกตำแหน่งการไวริ่งหรือว่าการคอนฟิกนะครับก็สามารถคุยกับผมในคอมเมนต์ได้ก่อนนะครับแล้วผมจะลองหาข้อมูลให้ท่านดูนะครับว่าได้หรือไม่ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับในคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับก็คือบอร์ดทุกบอร์ดเราสามารถหาข้อมูลหาตำแหน่งขาได้นั่นเองนะครับซึ่งในวันนี้ก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะครับสำหรับเจ้า Lambo Board นะครับสำหรับในวันนี้ผมก็ในแมนกูประดิษฐ์นะครับขอลาไปก่อนนะครับก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรนะครับสำหรับLambo นะครับถ้าไม่มีอะไรอัปเดตก็คงจะมีแค่คลิปนี้คลิปเดียวนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับแต่ถ้าท่านใดใช้นะครับก็แนะนำมาได้นะครับซึ่งในวันนี้นะครับก็คงต้องกล่าวคำว่านะครับสวัสดีครับไปแล้วครับ Lambo